พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวสนุกวันนี้จะเสนอเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะดอกแก้วจะทำอย่างไรเมื่อพบหนุ่มปริศนานอนสลบเหมือดอยู่ในเกวียนของเธอจะปล่อยทิ้งข้างทางก็สงสารจะช่วยไว้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายกันแน่งานนี้สาวบ้านป่าจะตัดสินใจอย่างไรกับแขกไม่ได้รับเชิญคนนี้ติดตามได้ในดอกแก้วป่าปลาร้าส่งเครื่องหญิงสาวบ้านป่าคนหนึ่งเธอชื่อว่าดอกแก้วเธออาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องชายซึ่งพ่อแม่ของเธอก็มีอาชีพเผาถ่านขายทุก7 วันพวกเขาจะนำถ่านออกไปส่งให้ร้านค้าในตัวเมืองโดยใช้วัวเทียมเกวียนที่มีอยู่ในการขนส่งถ่านไปจำหน่ายแต่วันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะนำถ่านไปส่งทุกคนต่างก็ช่วยกันหาไม้มากองไว้เพื่อให้ได้จำนวนมากๆก่อนที่จะทำการเผาต่อไปแม่จ๋าถ้าไปส่งถ่านรอบนี้หนูขอซื้อแป้งพับหน่อยนะจ๊ะได้สิจ๊ะลูกทูบล่ะอยากได้อะไรหรือเปล่าจ๊ะลูกผมอยากได้หนังสือการ์ตูนครับแม่เล่ม 1ผมอ่านจบแล้วผมอยากได้การ์ตูนเล่ม 2ครับได้สิจ้าลูกขยันอ่านหนังสือแบบนี้โตขึ้นต้องเรียนเก่งแน่ๆเลยทูบเป็นเด็กน่ารักแม้เขาจะอายุเพียง8 ขวบแต่เขาก็เป็นเด็กดีขยันช่วยพ่อแม่ทำงานและชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเป็นชีวิตจิตใจส่วนดอกแก้วลูกสาวคนโตแม้จะเรียนหนังสือจบแค่ป .6 แต่เธอก็ไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้เธอพยายามซื้อหนังสือมาอ่านหวังว่าสักวันจะได้เรียนต่อภาพตัดมาที่บ้านหรูในกรุงเทพเสียงข้าวของแตกกระจายดังลั่นออกมาจากห้องโถงใหญ่ภายในบ้านคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมสมบัติพวกนี้มันเป็นของพ่อผมแต่ฉันเป็นเมียพ่อแกนะถ้าแกยังทำตัวอวดดีแบบนี้อย่าหวังว่าจะได้เงินแม้แต่แดงเดียวผมไม่ต้องการเงินของคุณผมแค่ต้องการให้คุณเลิกยุ่งกับธุรกิจของพ่อผมสักทีพลวัตตวาดลั่นด้วยความโกรธจัดเขาไม่อาจทนเห็นแม่เลี้ยงใจร้ายคอยบงการชีวิตและหาทางฮุบสมบัติของพ่อที่กำลังนอนป่วยหนักอีกต่อไปเขาคว้ากุญแจรถแล้วขับออกจากบ้านมุ่งหน้าไปหาเพื่อนสนิททันทีไอ้นัทฉันอยู่บ้านไม่ได้แล้ววะยายคุณนายมันจ้องจะเล่นงานฉันตลอดเวลาเลยเฮ้ยใจเย็นๆไอ้พลมาพักที่บ้านฉันก่อนแต่ฉันว่าแกต้องระวังตัวนะลูกน้องยายคุณนายมันไม่ปล่อยแกไว้แน่เป็นจริงอย่างที่นัทพูดคุณนายเย็นจิตยืนมองรถของพลวัตที่ขับออกไปด้วยสายตาอาฆาตก่อนจะหันไปหาลูกน้องคนสนิทที่ยืนรอรับคำสั่งอยู่ข้างๆไอ้ยอดไอ้พจน์ตามมันไปจัดการมันให้เงียบที่สุดนะอย่าให้มันได้กลับมาขวางทางฉันอีกได้ครับคุณนายผมจะจัดการให้เรียบร้อยครับคุณนายยืนยืดอกสะแยะยิ้มแต่ภายในดวงตามีแต่เปลวไฟที่พร้อมจะเผาไหม้ได้ทุกเมื่อตัดภาพมาที่บ้านป่าหลังจากช่วยการหาไม้จนได้กองโตตาเพิ่มผู้เป็นพ่อก็เริ่มทำการเผาถ่านดอกแก้วและทูบผู้เป็นน้องชายก็ช่วยกันเฝ้าเตาถ่านไม่ห่างเพราะนั่นหมายถึงรายได้ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวเอาละอีกไม่กี่วันถ่านชุดนี้ก็พร้อมส่งแล้วเตรียมตัวไว้ให้ดีนะดอกนี้ถ่านเยอะหน่อยเราคงต้องออกเดินทางแต่เช้ามืดหน่อยนะลูกเมื่อถึงวันที่ต้องไปส่งทานตาเพิ่มและนางอุ่นผู้เป็นแม่และลูกๆก็ช่วยการขนส่งกระสอบถ่านขึ้นเกวียนจนเต็มเอี๊ยดดอกแก้วและทูบกระโดดขึ้นไปนั่งข้างๆด้วยความดีใจที่จะได้เข้าเมืองตามสัญญาขณะเดียวกันในเมืองกรุงการไล่ล่าระหว่างพลวัตกับลูกน้องแม่เลี้ยงก็มาถึงจุดวิกฤตรถของพลวัตถูกไอ้ยอดและไอ้พจน์ขับเบียดจนเสียหลักพุ่งชนข้างทางพลวัตที่ได้รับบาดเจ็บพยายามพยุงร่างที่สะบักสะบอมหนีไปตามซอยแคบๆท้ายตลาด
และเขาก็หมดสติไปเพราะพิษไข้เขานอนข้างถังขยะตลอดทั้งคืนจนรุ่งเช้าเขาจึงรู้สึกตัวพอเริ่มมีเสียงจอแจของผู้คนในขณะเดียวกันเกวียนขนถ่านของตาเพิ่มก็เดินทางมาถึงจุดส่งถ่านในเมืองหลังจากส่งถ่านเสร็จตาเพิ่มก็กวาดเอาบรรดากระสอบป่านเก่าที่กองอยู่ในโกดังกลับไปด้วยเพื่อนำไปใส่บรรจุถ่านในรอบถัดไปโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่ามีชายคนหนึ่งแอบหลบขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนเกวียนก่อนแล้วเอาละได้กระสอบครบแล้วกลับบ้านเรากันเถอะลูกเกวียนเริ่มเคลื่อนตัวออกจากเมืองมุ่งหน้ากลับสู่ป่าลึกดอกแก้วและธูปนั่งหัวเราะคุยกันถึงหนังสือการ์ตูนและของเล่นที่เพิ่งซื้อมาโดยไม่ได้สังเกตเลยว่ากระสอบป่านใบที่อยู่ท้ายเกวียนนั้นเริ่มมีการเคลื่อนไหวเบาๆและมีเสียงครางในลำคอด้วยความทรมานจากพิษไข้ของคนที่ซ่อนอยู่ข้างในพี่แก้วเกวียนมันสั่นจนผมอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยก็บอกแล้วบอกให้มานั่งข้างล่างนี่ก็ไม่เชื่อพี่เองเอ๊ะนั่นอะไรอะทูบพ่อหยุดเกวียนก่อนจ้ะเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในกระสอบที่ท้ายเกวียนนะจ้ะพ่อแต่เพิ่มหยุดเกวียนด้วยความสงสัยดอกแก้วที่ตาไวรีบกระโดดลงจากเกวียนแล้วก็คว้าฟืนข้างทางติดมือมาด้วยเพื่อความปลอดภัยเธอเดินย่องไปที่ท้ายเกวียนอย่างระมัดระวังสายตาจับจ้องไปที่ปากกระสอบป่านที่ถูกมัดไว้อย่างหลวมๆซึ่งบัดนี้มันกำลังจะกระตุกแรงขึ้นนั่นใครมุดเข้าไปทำอะไรในนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นฉันตีตายแน่ไม่มีเสียงขานรับมีเพียงเสียงหอบหายใจติดขัดและเสียงไอโคลกๆดังออกมาจากก้นกระสอบดอกแก้วตัดสินใจใช้ปลายไม้เขี่ยปากกระสอบให้เปิดอ้าทันใดนั้นร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งก็โผล่พ้นปากกระสอบออกมาในสภาพสะบักสะบอมใบหน้าของเขาแดงก่ำเหงื่อเต็มหน้าผากไปหมดเฮ้ยนี่มันเป็นใครวะมานอนอยู่ในกระสอบเราตั้งแต่เมื่อใดนะเนี่ยผู้เป็นพ่ออุทานด้วยความตกใจไหนพ่อโอ้ตายแล้วดูท่าทางเขาบาดเจ็บด้วยนะนั่นพาเขาไปที่บ้านเราก่อนเถอะแม่เราจะไว้ใจเขาได้ยังไงอะจ๊ะเอาหน้าช่วยเขาไว้ก่อนดอกแก้วเห็นเขาน่าสงสารจึงไม่ได้คัดค้านอะไรระหว่างทางเธอก็ใช้ผ้าขาวม้าชุบน้ำเย็นจากกระติกคอยซับหน้าผากให้เขาตลอดทางเมื่อกลับถึงบ้านป่าตาเพิ่มและดอกแก้วก็ช่วยกันพยุงพลวัตขึ้นไปนอนบนเตียงไม้เก่าๆใต้ถุนบ้านที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกส่วนนางอุ่นผู้เป็นแม่ก็ไม่รอช้ารีบไปต้มสมุนไพรลดไข้และเตรียมสมุนไพรสดสำหรับพอกแผลตามลำตัวตามตำรับของชาวบ้านขณะที่ดอกแก้วคอยนั่งเฝ้าดูอาการไม่ห่างหน้าตาผิวพรรณก็ดูดีนะจ๊ะพ่อเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้โดนรุมตีจนน่วมแบบนี้ก็ไม่รู้นะเฮ้ยคนเมืองกรุงน่ะแก้วเอ้ยบางทีหน้าตาดีใจอาจจะร้ายก็ได้นะแต่ก็ช่างเถอะเห็นคนใกล้ตายอยู่ตรงหน้าจะเป็นใครมาจากไหนเราก็ต้องช่วยเอาไว้ก่อนเวลาล่วงเลยไปจนดึกสงัดมีเพียงเสียงแมลงกลางคืนที่รีดร้องระงมพลวัตที่นอนสมด้วยพิษไข้เริ่มละเมอเพ้อดอกแก้วต้องคอยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขาจนกระทั่งเกือบเช้าชายหนุ่มเริ่มรู้สึกตัวและค่อยๆลืมตาขึ้นน้ำขอน้ำหน่อยผมอยู่ที่ไหนนี่จากคุณค่อยๆจิบนะคุณปลอดภัยแล้วที่นี่คือบ้านป่าของเราเองคุณมุดเข้ามาอยู่ในกระสอบถ่านบนเกวียนของฉันจากในเมืองแน่จำได้ไหมชายหนุ่มพยายามพยุงตัวลุกขึ้นนั่งเขาจ้องมองดอกแก้วด้วยแววตาที่ยังคงหวาดระแวงแต่เมื่อเห็นความซื่อสัตย์และแววตาที่เป็นห่วงเป็นใยของเธอและครอบครัวที่เดินเข้ามาสมทบเขาก็เริ่มผ่อนคลายความตึงเครียดลงผมชื่อพลผมถูกตามล่าจากกรุงเทพโดยแม่เลี้ยงของผมเขาต้องการมรดกทั้งหมด
เลยจ้างคนมากำจัดผมก็เลยหนีตายไปแอบในโกดังถ่านแล้วก็แอบขึ้นไปบนเกวียนของคุณนี่แหละโถพ่อคุณใจคอคนเรามันโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้เชียวหรือเห็นแก่ทรัพย์สมบัติจนลืมความเป็นคนไปหมดมันต้องการฆ่าผมอีกแน่ให้ผมอยู่ที่นี่เถอะครับผมยินดีทำงานทุกอย่างที่ตาบอกไม่ว่างานนั้นจะหนักแค่ไหนผมยอมทุกอย่างความสงสารและโชคชะตาที่อาภัพทำให้ตาเพิ่มตัดสินใจพยักหน้ารับคำเอาเถอะในเมื่อเองหนีร้อนมาพึ่งเย็นข้าจะไม่ช่วยมันก็ดูใจดำไปหน่อยงั้นเองก็พักอยู่ที่นี่ไปก่อนก็แล้วกันแต่ต้องช่วยข้าทำงานนะได้ครับแต่ผมไม่เคยทำงานมาก่อนต้องรบกวนช่วยสอนผมด้วยนะครับโน่นให้ดอกแก้วมันสอนนะลูกสาวข้าน่ะมันเก่งได้จ้ะพ่อหนูจะเป็นคนสอนเขาเองจ้ะคุณอยู่ที่นี่สบายใจได้นะไม่มีใครตามหาคุณเจอแน่นอนนอนพักเถอะนะเดี๋ยวฉันจะไปทำข้าวต้มมาให้ทานดอกแก้วปลีกตัวออกไปชายหนุ่มมองตามเธอที่เดินขึ้นไปด้วยความรู้สึกตื้นตันใจความเมตตาจากคนแปลกหน้าท่ามกลางป่าเขานั้นอบอุ่นยิ่งกว่าบ้านใหญ่ในเมืองกรุงที่เขาเคยอาศัยอยู่หลังจากพักฟื้นจนเรี่ยวแรงเริ่มกลับมาพลวัตก็ไม่อาจดิ้งดูดายเขารู้ดีว่าการซ่อนตัวอยู่ในป่านี้ได้อย่างปลอดภัยเขาต้องกลมกลืนไปกับครอบครัวของดอกแก้วให้มากที่สุดเช้าตรู่วันนี้เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนจากชุดราคาแพงมาสวมเสื้อผ้าเก่าๆของตาเพิ่มที่แม้จะดูมอซอแต่กลับทำให้เขารู้สึกคล่องตัวมากขึ้นเฮ้ยพ่อพลแผลยังไม่แห้งดีเลยพักผ่อนให้หายก่อนเถอะข้าให้ไอ้ทูบจัดการกองฟืนพวกนี้เองได้ผมหายดีแล้วครับตาให้ผมช่วยเถอะครับผมอยู่เฉยๆมันอึดอัดใจคอไม่ดีด้วยอีกอย่างผมอยากตอบแทนน้ำใจทุกคนที่ช่วยชีวิตผมไว้ถ้าพี่พลจะช่วยพี่ต้องช่วยแบกฟืนนะพี่วันนี้เราต้องคัดไม้แก่นไปสุมไว้หน้าเตางานนี้หนักหน่อยแต่ก็สนุกดีนะพี่ลองดูนะทูบพุดขึ้นพลวัตพยักหน้าแล้วเดินตามทูบไปที่กองไม้แม้จะทุลักทุเลในช่วงแรกจนท่อนไม้เกือบหล่นทับเท้าแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ดอกแก้วที่เพิ่งกลับจากลำธารพร้อมหาบน้ำเดินเข้ามาหยุดมองดูเขาพลางอมยิ้มขำในท่าทางเงอะงะนั่นไหวไหมจ๊ะคุณพลผิวขาวๆแบบเนี้ยจะทนแดดทนควันไหวเหรออีกอย่างการเผาถ่านมันไม่ได้มีแค่แรงนะจ๊ะมันต้องมีเทคนิคไม่อย่างนั้นไม้ก็จะกลายเป็นเท่าหมดสอนผมสิดอกแก้วผมอยากเรียนรู้จริงๆผมไม่อยากเป็นภาระใครที่นี่อะไรที่ผมช่วยได้สอนผมเถอะนะผมจะเรียนรู้ให้หมดเลยงั้นตามมานี่จ้ะการเรียงไม้เข้าเตาก็ต้องเอาไม้ท่อนใหญ่ไว้ข้างล่างท่อนเล็กไว้ข้างบนแล้วต้องเหลือช่องว่างให้ไฟมันเดินได้ทั่วถึงถ้าวางเบียดกันเกินไปไฟก็จะดับถ้าวางห่างกันเกินไปมันก็จะไหม้จนเกลี้ยงดอกแก้วขยับเข้ามาใกล้เพื่อสอนวิธีการวางไม้ด้วยความคล่องแคล่วความใส่ซื่อและจริงใจของเธอเริ่มชะล้างความขุ่นมัวในใจของเขาไปทีละน้อยจนกระทั่งเสียงของตาเพิ่มดังขัดจังหวะขึ้นอีกฝั่งของเตาแก้วเอ้ยเดี๋ยวพาไอ้พลไปดูเตาอีกฝั่งโน้นด้วยนะแล้วอย่าลืมแวะไปดูไหปลาร้าที่แม่แกหมักไว้ด้วยล่ะได้เวลามาปรุงอาหารแล้วพ่ออยากให้เจ้าพลมาลองชิมของดีบ้านเราตลอดทั้งวันพลวัตทำงานหนักอยู่กลางแจ้งเขาเรียนรู้วิธีการคุมไฟและเตาถ่านการสังเกตสีของควันไฟที่พวยพุ่งออกมาว่าตอนไหนเป็นสีขาวขุ่นตอนไหนเริ่มเป็นสีฟ้าจางๆซึ่งเป็นสัญญาณไฟข้างในเริ่มสุกเป็นถ่านคุณภาพดีช่วงบ่ายคล้อยแดดก็เริ่มร่มดอกแก้วพาพลวัตไปที่หลังบ้านเพื่อช่วยกันยกไหปลาร้าตามที่พ่อสั่งชายหนุ่มจ้องมองไหดินเผาด้วยความสงสัยนี่คือไหปลาร้าที่พ่อพูดถึงใช่ไหมครับ
กลิ่นมันแรงกว่าที่ผมคิดนะปลาร้าน่ะกลิ่นมันแรงตอนที่ยังไม่ปรุงจากคุณพลแต่ถ้าลองได้ปรุงรสปลาร้าทรงเครื่องสูตรแม่ของฉันน่ะคุณจะลืมอาหารเหลาไปเลยละมาช่วยฉันแบกไปที่ครัวก่อนเร็วในครัวหลังบ้านนางอุ่นกำลังจัดเตรียมเครื่องสมุนไพรสดมีทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดและกะทิคั้นสดๆพลวัตนั่งมองดูวิธีปรุงอย่างสนอกสนใจกลิ่นหอมของสมุนไพรผัดกับปลาร้าเริ่มตลบอบอวนไปทั่วบ้านมาพ่อพลมาลองชิมดูก่อนแล้วปลาร้าส่งเครื่องสูตรเด็ดของแม่เองใส่เนื้อปลาที่ตะเพิ่มไปหามาได้จากลำธารหอมฟุ้งเชียวละอร่อยมากเลยครับคุณแม่รสชาติมันนัวมากผมไม่เคยทานอะไรที่ถึงพริกถึงขิงแบบนี้มาก่อนเลยในเมืองส่วนใหญ่จะมีแต่รสชาติปรุงแต่งแต่นี่มันรสชาติของความใส่ใจจริงๆนะครับกินเยอะๆนะจ๊ะคุณพลพรุ่งนี้งานหนักกว่านี้อีกนะแล้วเราต้องเข้าป่าลึกเพื่อหาไม้มาทำฟืนเพิ่มจ้ะได้ครับความสัมพันธ์ระหว่างพลวัตและครอบครัวของดอกแก้วก็เริ่มแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มลืมเลือนความวุ่นวายในกรุงเทพไปชั่วขณะความเครียดที่เคยมีก็เริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยความสงบแต่เขาก็ยังคงมีความกังวลถึงพ่อที่นอนป่วยอยู่พลวัตมักจะแอบเดินออกมานั่งมองดวงดาวที่หน้าบ้านเพียงลำพังหลังมื้อค่ำดอกแก้วก็เดินตามมาเงียบๆคิดถึงที่บ้านเหรอจ๊ะคุณพลครับคิดถึงพ่อครับดอกแก้วป่านนี้ท่านจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้แม่เลี้ยงคนนั้นน่ะใจคอโหดเหี้ยมผมกลัวว่าเขาจะทำอะไรพ่อในวันที่ผมไม่อยู่อย่ากังวลไปเลยจ้ะคุณพลตอนนี้คุณต้องรักษาตัวให้แข็งแรงก่อนนะถ้าคุณยังอ่อนแอเหมือนตอนมุดกระสอบมาน่ะคุณสู้ใครไม่ได้แน่เราต้องหาทางเข้าเมืองไปสืบข่าวกันฉันกับพ่อจะช่วยคุณเองนะชายหนุ่มมองดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความเด็ดเดี่ยวของดอกแก้วเขารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่แม้จะโหดร้ายในตอนแรกแต่กลับพาเขามาเจอกับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นและหญิงสาวที่ซื่อสัตย์คนนี้ชีวิตใหม่ของเขาในฐานะคนเผาถ่านไม่ใช่แค่ซ่อนตัวจากศัตรูแต่มันกำลังหล่อหลอมหัวใจให้เขาเข้มแข็งขึ้นขณะเดียวกันที่เขาเรือหัดรู้ในกรุงเทพไอยอดและไอพจน์ก็เดินหน้าเครียดเข้าไปรายงานคุณนายเย็นจิตที่กำลังจิบไวน์อย่างสบายใจไม่เจอศพมันเลยครับคุณนายผมเช็คตามโรงพยาบาลและวัดแถวนั้นหมดแล้วไม่มีร่องรอยเลยครับโง่จริงคนบาดเจ็บขนาดนั้นจะหายไปเฉยๆได้ยังไงกันไปสืบดูตามโกดังขนส่งหรือว่าพวกรถบรรทุกที่ออกรถคืนนั้นถ้าไม่เจอศพฉันคงนอนไม่หลับแน่ๆได้ครับคุณนายตัดภาพมาที่ชายป่าเกวียนของตาเพิ่มเริ่มเคลื่อนตัวออกจากชายป่ามุ่งหน้าสู่ตัวเมืองตั้งแต่ไกลโฮบรรยากาศยามเช้าเต็มไปด้วยหมอกหนาปกคลุมยอดไม้แต่อารมณ์ของคนบนเกวียนกลับไม่สดใสเหมือนหมอกยามเช้าพลวัตที่วันนี้สวมงอบใบเก่าของตาเพิ่มและใช้ผ้าขาวม้าพันปิดหน้าปิดตาจนเหลือเพียงดวงตานั่งขดตัวอยู่ท่ามกลางกระสอบถ่านที่วางเรียงรายเขาพยายามทำตัวให้รีบเล็กที่สุดทุกครั้งที่เกวียนสวนกับมอเตอร์ไซค์หรือคนเดินเท้าหัวใจของเขาเต้นระรัวด้วยความกังวลว่าความลับที่เขาซ่อนไว้อาจจะถูกเปิดเผยเฮ้ยไอ้พลเองไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้ทำตัวตามสบายเหมือนคนงานเผาถ่านทั่วไปนั่นแหละยิ่งเองทำท่าลุกลี้ลุกลนคนเขาก็จะยิ่งสงสัยเอาครับตาผมจะพยายามครับแต่ใจมันสั่นบอกไม่ถูกผมรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆนะคะคุณแถวเนี้ยคนแปลกหน้าเข้าออกบ่อยไม่มีใครสนใจคนบนเกวียนหรอกอีกอย่างวันเนี้ยหนูจะคอยดูหน้าดูหลังให้เองดอกแก้วพูดพลางจัดระเบียบห่อข้าวมื้อเช้าที่เตรียมมาอย่างดีเธอรับหน้าที่คอยสังเกตการอยู่รอบๆเมื่อเกวียนเคลื่อนตัวเข้าสู่เขตชุมชนเมืองกลิ่นควันรถและเสียงแต่ก็เริ่มเข้ามาแทนที่เสียงนกเสียงป่า
แต่เพิ่มนำเกวียนไปจอดที่หลังร้านค้าขนส่งถ่านเจ้าประจำพลวัตก็รีบลงมาแบกกระสอบถ่านลงจากเกวียนด้วยความรวดเร็วเขาพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานขยันขันแข็งเพื่อจะได้รีบออกจากจุดที่ผู้คนพลุกพล่านหลังจากส่งทานเสร็จแล้วรับเงินเรียบร้อยแต่เพิ่มก็ตัดสินใจพาทุกคนแวะพักที่ร้านอาหารตามสั่งข้างทางซึ่งเป็นร้านไม้เก่าๆที่มีโทรทัศน์ขนาดเล็กเปิดทิ้งไว้ตรงมุมร้านเพื่อดึงดูดลูกค้าขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรออาหารและจิบน้ำคลายร้อนสายตาของพลวัตก็ไปสะดุดเข้ากับหน้าจอทีวีที่กำลังรายงานข่าวภาคเที่ยงภาพที่ปรากฏบนจอคือโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังและใบหน้าของชายวัยกลางคนที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีนักข่าวในจอโทรทัศน์กำลังสัมภาษณ์คุณนายเย็นจิตที่ยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่หน้าห้อง ICU เธอให้สัมภาษณ์ถึงอาการป่วยของคุณวุฒิที่จู่ๆก็ทรุดหนักจนหมดสติและพยายามพูดโยงไปถึงลูกชายเพียงคนเดียวอย่างพลวัตว่าหายตัวไปอย่างปริศนาในช่วงที่พ่อต้องการกำลังใจมากที่สุดแถมยังมีการทิ้งท้ายโดยการจัดการมรดกหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นยายแม่เลี้ยงใจร้ายมันทำลายพ่อผมแล้วยังกล้าออกสื่อบอกว่าผมหนีหายไปในเวลาแบบนี้คุณพลเบาเสียงหน่อยสิจ๊ะคนในร้านหันมามองกันหมดแล้วนั่นสิพ่อหนุ่มใจเย็นๆก่อนนะฟังข่าวให้จบก่อนดูสิว่าเขาว่ายังไงต่อพลวัตพยายามข่มอารมณ์และฟังที่นักข่าวกำลังบรรยายต่อถึงความวุ่นวายในบริษัทและอาการที่ยังไม่พ้นขีดอันตรายของคุณวุฒิยิ่งเห็นภาพพ่อที่นอนไร้สติมีสายระยงระยางบนเตียงคนไข้เขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พ่อทรุดหนักพร้อมๆกับที่เขาถูกตามล่าผมอยู่นิ่งไม่ได้แล้วครับตาพ่อผมกำลังตายเพราะมือยายคนนั้นผมต้องกลับไปผมต้องไปหาท่านเดี๋ยวนี้ครับเอ้ยใจเย็นๆเถอะนะเอ็งจะไปได้ยังไงสภาพนี้เหรอคืนเดินดุ่มๆเข้าไปในกรุงเทพตอนนี้มีหวังไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อเองหรอกเอ็งจะโดนพวกมันเด็ดหัวเสียก่อนนะสิพ่อพูดถูกนะจ๊ะคุณพลตอนนี้ที่โรงพยาบาลต้องมีคนของคุณนายเย็นจิตเฝ้าอยู่แน่ๆข่าวออกครึกโครมขนาดนี้พวกมันยิ่งต้องคอยดักรอคุณอยู่นะพลวัตทรุดตัวลงนั่งพิงพนักเก้าอี้ด้วยความสิ้นหวังน้ำตาของเขาไหลซึมออกมาด้วยความเจ็บปวดที่เห็นพ่อตกอยู่ในอันตรายโดยที่ตัวเองช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยอย่าพึ่งท้อสิจ้าคุณพลในเมื่อเรากลับไปตรงๆไม่ได้เราก็ต้องใช้แผนอื่นหนูมีวิธีหนูจะพาคุณเข้าไปเองนะคุณจะทำยังไงดอกแก้วมันเสี่ยงมากเลยนะผมไม่อยากให้ครอบครัวคุณต้องมาพัวพันกับเรื่องนี้แผนของหนูก็คือหนูจะปลอมตัวเป็นคนขายลอตเตอรี่ส่วนคุณก็ปลอมเป็นคนขับรถรับจ้างทั่วไปแฝงเข้าไปในโรงพยาบาลแต่เพิ่มและนางอุ่นหันมามองหน้าลูกสาวโดยความกังวลเมื่อเห็นความแน่วแน่ในแววตาของดอกแก้วและสภาพที่น่าเวทนาของพลวัตพวกเขาจึงจำใจพยักหน้าเห็นด้วยเฮ้ยเอาละในเมื่อนางแก้วมันเสนอตัวขนาดนี้ข้าก็จะช่วยพวกเองอีกแรงก่อนแล้วกันขอบคุณครับตาขอบคุณจริงๆครับดอกแก้วผมสัญญาว่าถ้าผมผ่านเรื่องนี้ไปได้ผมจะตอบแทนคุณอย่างถึงที่สุดเลยไม่ต้องพูดเรื่องตอบแทนหรอกจ้ะคุณพลตอนนี้เราต้องรีบกลับบ้านป่าเพื่อไปเตรียมตัวกันก่อนวันมะรืนมีรถขนส่งจากในเมืองเข้ากรุงเทพด้วยทุกคนจึงรีบทานอาหารอย่างรวดเร็วและพากันเดินทางกลับไปที่เกวียนพลวัตนั่งอยู่ท้ายเกวียนเหมือนเดิมแต่คราวนี้แววตาของเขาไม่ได้มีแต่ความหวาดกลัวเกวียนเริ่มเคลื่อนตัวออกไปจากตัวเมืองมุ่งหน้าสู่ป่าที่เคยสงบแต่บัดนี้มันกำลังจะกลายเป็นค่ายฝึกย่อมๆสำหรับการปฏิบัติการทวงคืนความยุติธรรมกลางกรุงดอกแก้วมองแผ่นหลังของพลวัตด้วยความมุ่งมั่นท่ามกลางแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ส่องแสงรำไรอยู่ใต้ถุนบ้านป่าบนเตียงไม้เตี้ยๆมีเสื้อผ้าเก่าๆวางอยู่พร้อมกับแผงลอตเตอรี่ไม้ผุๆที่ตาเพิ่มหยิบยืมมาจากคนรู้จักในหมู่บ้านดอกแก้วกำลังขมักเขม้นกับการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการอำพรางตัวเพื่อเข้าสู่สมรภูมิกรุงเทพไอ้พล
เอ็งลองใส่เสื้อตัวนี้ดูสิวะนี่เป็นเสื้อของหลานข้าที่มันเคยทำงานก่อสร้างมาก่อนผ้ามันหนาหน่อยแต่มันก็ช่วยพลางหุ่นเองให้ดูไม่เป็นลูกคนรวยเกินไปส่วนงอบนี่ก็ห้ามถอดเด็ดขาดนะจนกว่าจะถึงที่หมายได้ครับตาผมจะทำให้เนียนที่สุดครับส่วนเรื่องหนวดเคราผมคงไม่ต้องปลอมอะไรมากตอนนี้ผมก็โทรมมากพอแล้วครับเฮ้ยในนี้มีสมุนไพรบดขยี้ผสมขมิ้นนะลูกเอาไว้ทาตามแขนตามขาให้มันดูมอมแมมเหมือนคนกรำแดดกรำฝนผิวขาวๆของเองน่ะมันจะไปสะดุดตาพวกมันเอาพลวัตรับห่อสมุนไพรมาทาลงบนผิวอย่างไม่รังเกียจเขาขัดสีชวีวันตัวเองให้กลายเป็นชายหนุ่มชาวบ้านที่ดูสมบุกสมบันทิ้งคราบทายาทมหาเศรษฐีไว้เบื้องหลังอย่างสิ้นเชิงสายตาเขาจ้องมองไปที่ดอกแก้วที่กำลังทดสอบสะพายแผงลอตเตอรี่เข้าที่บ่าของเธอเป็นยังไงบ้างจ๊ะคุณพลดูเหมือนคนขายลอตเตอรี่หรือยังฉันว่าต้องเอาผ้าขาวม้ามาโพกที่หัวด้วยนะจะได้ดูเหมือนคนต่างจังหวัดที่เพิ่งเข้าเสี่ยงโชคในเมืองจริงๆดอกแก้วผมขอบคุณจริงๆนะที่เสี่ยงเพื่อผมขนาดนี้ไม่เป็นไรหรอกพูดอะไรอย่างนั้นเรามาด้วยกันก็ต้องช่วยกันสิจ๊ะอีกอย่างใครจะไปสงสัยแม่ค้าลอตเตอรี่หน้าใสๆอย่างฉันล่ะพี่แก้วเอาแว่นนี้ไปด้วยสิพ่อเก็บได้ในเมืองเมื่อวันก่อนใส่แล้วจะได้ไม่มีใครจำหน้าเราได้ไงขอบใจมากจ้ะทูบเอ็งอยู่บ้านก็ช่วยพ่อแม่เผาถ่านให้ดีนะอย่าให้ไฟมอดเด็ดขาดนะรู้ไหมรู้แล้วครับลุงเช้าวันต่อมาการเดินทางก็เริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบแต่เพิ่มบังคับเกวียนมาส่งทั้งคู่ที่ริมถนนซึ่งเป็นจุดนัดพบของรถบรรทุกส่งของที่จะเข้ากรุงเทพพลวัตและดอกแก้วปีนขึ้นไปนั่งบนหลังรถบรรทุกที่เต็มไปด้วยพืชผักและของป่าตลอดการเดินทางพลวัตนั่งเงียบงันดวงตาเหม่อมองไปยังถนนเส้นเดิมที่เขาเคยขับรถหรูด้วยความเร็วแต่บัดนี้เขากลายเป็นเพียงผู้โดยสารนิรนามที่ต้องหลบซ่อนดอกแก้วคอยสังเกตอาการของเขาอยู่ตลอดเวลาเธอรู้ดีว่าในใจของเขานั้นรุ่มร้อนเป็นห่วงพ่อเพียงใดคุณพลจ๊ะใกล้ถึงแล้วนะท่องไว้ให้ขึ้นใจนะจ๊ะว่าตอนนี้คุณคือไอ้พลคนขับรถรับจ้างต่างจังหวัดส่วนฉันก็คืออีแก้วน้องสาวของคุณที่มาเดินขายลอตเตอรี่อย่าเผลอพูดจาเหมือนคนรวยเชียวล่ะผมจำได้แล้วครับแก้วผมจะนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเมื่อรถบรรทุกจอดเทียบท่าที่ตลาดใหญ่ใกล้โรงพยาบาลเป้าหมายทั้งคู่ก็ก้าวลงจากรถพร้อมอุปกรณ์ประกอบอาชีพที่เตรียมมาดอกแก้วเริ่มทำหน้าที่ทันทีเธอสะพายแผงลอตเตอรี่เดินนำหน้าพลวัตมุ่งตรงไปที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังที่พ่อของพลวัตรักษาตัวอยู่ความโอ้อาของตึกสูงทำให้ดอกแก้วเผลอชะงักไปครู่หนึ่งด้วยความตื่นตาตื่นใจแต่เธอก็รีบดึงสติตัวเองกลับมาลอตเตอรี่จ้างวดนี้เด็ดๆรางวัลที่1อยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะดอกแก้วร้องตะโกนขายลอตเตอรี่พลางเดินแทรกตัวฝ่าฝูงชนในโรงพยาบาลพลวัตเดินตามห่างๆในคราบคนงานแบกของเขาแซงทำเป็นมองหาที่พักหรือคอยรับงานรับจ้างทั่วไปสายตาคมกริบภายใต้ปีกงอบใบเก่ากวาดมองไปรอบๆบริเวณทางเข้าเขาเห็นชายชะกันสวมชุดซาฟารีสีดำยืนคุมเชิงอยู่ตามประตูหลายคนหนึ่งในนั้นคือไอ้พจน์ที่เขารู้จักดีแก้วระวังนะไอ้พจน์ยืนอยู่ประตูทางเข้าทิศตะวันออกจะเดินเข้าไปใกล้ตรงนั้นนะจากคุณพลเดี๋ยวฉันจะลองเดินไปทางประตูฝั่งที่คนไข้ทั่วไปเข้าออกนะแล้วก็เนียนเข้าไปแผนกผู้ป่วยในนะคุณรออยู่แถวสวนหย่อมตรงทางโน้นก่อนนะจ๊ะถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตให้ส่งสัญญาณนกหวีดพลาสติกที่ฉันให้ไว้นะได้จากนั้นดอกแก้วก็ค่อยๆเดินเลี่ยงไปทางประตูหลังที่คึกคักไปด้วยผู้คนและญาติคนไข้เธอใช้ไหวพริบแซงทำเป็นเดินเข้าไปถามทางว่าแผนกหัวใจไปทางไหน
เพื่อจะเอาลอตเตอรี่ไปให้พยาบาลที่สั่งไว้ ความใส่ซื่อและคำพูดสำเนียงชาวบ้านทำให้ยามไม่เอะใจและปล่อยให้เธอผ่านเข้าไปได้ในที่สุดขณะเดียวกันพลวัตที่นั่งอยู่บนม้านั่งในสวนหย่อมของโรงพยาบาลหัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นเขามองเห็นรถหรูของคุณนายเย็นจิตขับเข้ามาจอดที่หน้าอาคารผู้ป่วยพิเศษพร้อมกับไอยอดที่เดินลงมาเปิดประตูให้ด้วยท่าทางพินาศพิเทาพลวัตต้องพยายามระงับอารมณ์โกรธแค้นที่พลุ่งพล่านขึ้นมามือหนาขยำกางเกงจนยับยู่ยี่แกทำอะไรพ่อฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แกรอดไปได้เลยนางเย็นจิตทางด้านดอกแก้วเธอก็สามารถเนียนขึ้นไปถึงชั้นบนที่มีห้องพัก ICU ได้สำเร็จเธอเดินขายลอตเตอรี่ผ่านหน้าเคาน์เตอร์พยาบาลไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดที่ใกล้ถึงหน้าห้องพักของคุณวูดที่นั่นเธอเห็นคุณนายเย็นจิตเดินเข้าออกจากห้องพักพร้อมกับไอยอดทั้งคู่เดินไปหยุดคุยกันที่มุมทางเดินที่ค่อนข้างลับตาคนดอกแก้วแซงทำเป็นยืนจัดแผงลอตเตอรี่อยู่แถวนั้นเพื่อเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจไอยอดเรื่องยาที่ฉันสั่งจัดการหรือยังฮะฉันไม่อยากให้มันยืดเยื้อไปมากกว่านี้นะยิ่งไอพลมันหาศพไม่เจอฉันยิ่งกลัวว่ามันจะโผล่มาขวางทางมรดกของฉันเรียบร้อยครับคุณนายคืนนี้ตอนเปลี่ยนกะพยาบาลผมจะให้คนของเราจัดการส่งท่านไปสบายๆเองครับไม่มีใครสงสัยแน่ดีทำให้เนียนนะมรดก10,000 ล้านจะได้เป็นของฉันคนเดียวสิทีดอกแก้วฟังถึงตรงนี้ก็รู้สึกชาว่าไปทั้งตัวเธอรีบก้มหน้าเดินเลี่ยงออกมาจากตรงนั้นทันทีด้วยความตื่นตระหนกเธอรู้แล้วว่าชีวิตของคุณบุตรกำลังแขวนอยู่บนเส้นได้และเวลาของพลวัตเหลือไม่มากแล้วเธอต้องรีบลงไปแจ้งข่าวนี้กับเขาให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ดอกแก้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งลงมาจากตึกด้วยท่าทางที่พยายามจะให้ดูปกติที่สุดแต่ความเร่งรีบทำให้เธอเกือบจะเดินชนกับไอ้พจน์ที่เพิ่งเดินขึ้นมาข้างบนเฮ้ยนางแม่ค้าเดินดูตาม้าตาเรือหน่อยสิวะเอ็งจะรีบไปไหนวะขอโทษจ้ะคุณพี่พอดีหนูปวดท้องนะจ๊ะจะรีบไปห้องน้ำนะจ๊ะขอโทษด้วยนะจ๊ะดอกแก้วรีบก้มหน้าก้มตาเดินผ่านไปจนพ้นรัศมีของไอ้พจน์เธอหัวใจเต้นโครมครามเมื่อลงมาถึงสวนหย่อมเธอรีบมองหาพลวัตและตรงเข้าไปหาเขาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคุณพลแย่แล้วจ้ะเย่คุณนายเย็นจิตนัดกับลูกน้องจะลงมือฆ่าคุณพ่อคุณคืนนี้นะจ๊ะอะไรนะมันกล้าถึงขนาดนี้เชียวเหรอนัดแนะกันฆ่าพ่อฉันกลางโรงพยาบาลเร็วมากใจเย็นๆก่อนคุณพลตอนนี้เราต้องหาทางเข้าไปขวางพวกมันให้ทันก่อนนะจ๊ะยายคุณนายบอกว่าให้ลงมือช่วงเปลี่ยนกะพยาบาลคืนนี้อ่ะเปลี่ยนกะพยาบาลเหรอก็น่าจะเป็นช่วงหัวค่ำนะสิมีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะแก้วเราต้องแฝงตัวเข้าไปในห้อง ICU ให้ได้ก่อนที่พวกมันจะส่งคนเข้าไปนะแต่พวกไอ้ยอดไอ้พจน์มันเดินคุมอยู่ทั่วเลยนะจ๊ะลำพังฉันคนเดียวเดินขายลอตเตอรี่มันก็เนียนพอได้แต่คุณเป็นผู้ชายร่างสันทัดแบบเนี้ยพวกมันต้องสงสัยแน่ๆพลวัตกวาดตามองไปรอบๆจนเห็นพนักงานเข็นรถขนผ้าสะอาดที่กำลังจะนำเข้าสู่ตัวอาคารเขาตัดสินใจทันทีโดยไม่ต้องรอช้าแผนการเสี่ยงตายเริ่มต้นขึ้นแก้วคุณไปเบี่ยงเบนความสนใจของพวกไอ้พจน์ตรงประตูฝั่งทิศตะวันออกนะแกล้งเดินทำหวยหล่นหรืออะไรก็ได้ส่วนฉันจะแฝงตัวขนผ้าลำเลียงเข้าไปในห้องซักรีดแล้วค่อยหาทางปีนขึ้นบันไดหนีไฟไปที่ชั้นบนจ้ะคุณพลระวังตัวด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดอะไรขึ้นให้รีบหนีออกมาทันทีนะไม่ต้องเป็นห่วงฉันเวลาผ่านไปจนถึงช่วงหัวค่ำแสงไฟจากตึกสูงเริ่มสว่างไสวดอกแก้วเริ่มทำหน้าที่ตามแผนเธอเดินสะพายแผงลอตเตอรี่ไปที่หน้าประตูทางเข้าทิศตะวันออกที่ไอ้พจน์ยืนคุมอยู่เธอแซงทำเป็นเดินชนกับพนักงานคนหนึ่งจนแผงลอตเตอรี่หลุดมือใบลอตเตอรี่กระจายเกลื่อนพื้นโอ๊ยช่วยด้วยจ้ะคุณพี่ลอตเตอรี่ของหนูปลิวหมดแล้วจ้ะ
ใครก็ได้ช่วยเก็บหน่อยนะจ๊ะเฮ้ยนางแม่คะมาเอะอะโวยวายอะไรตรงนี้วะไปไปรีบเก็บแล้วก็รีบไปที่หน้าตึกนู่นโถคุณพี่ช่วยหนูหน่อยเถอะจ้านะขณะที่พลกำลังหัวเสียและวุ่นวายกับการไล่ดอกแก้วพลวัตที่สวมชุดพนักงานทำความสะอาดซึ่งเขาแอบขโมยมาจากห้องพักพนักงานก็เข็นรถผ้าเนียนผ่านประตูเข้าไปได้สำเร็จเขาอาศัยความชำนาญในพื้นที่รีบหลบเข้าบันไดหนีไฟแล้ววิ่งขึ้นไปยังชั้น5ซึ่งเป็นแผนกผู้ป่วยหนักทันทีทางด้านบนตึกบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองพลวัตค่อยๆแง้มประตูบันไดหนีไฟออกดูเขาเห็นไอ้ยอดเดินวนเวียนอยู่ที่หน้าห้อง ICU ท่าทางมันกำลังดูนาฬิกาอย่างใจจดใจจ่อชายหนุ่มหลบปูบเข้าไปหลังมุมกำแพงเขารอจนไอ้ยอดเดินหันหลังไปคุยโทรศัพท์จากนั้นจึงรีบย่องเข้าไปทางประตูด้านหลังของแผนกที่มักจะเปิดทิ้งไว้สำหรับพนักงานเขาพยายามเดินก้มหน้าตามที่สุดจนกระทั่งถึงหน้าห้องพักของพ่อเขามองผ่านประตูกระจกเล็กๆเห็นผู้เป็นพ่อนอนหลับไหลอยู่บนเตียงร่างกายสู้ผอมจนแทบจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่พ่อครับผมกลับมาแล้วผมอยู่ที่นี่แล้วครับพ่อคุณวุฒิขยับเปลือกตาช้าๆแววตาที่พร่ามัวเริ่มเห็นใบหน้าของลูกชายที่เฝ้ารอคอยมือที่ผอมบางพยายามจะเอื้อมมือไปหาพลวัตชายหนุ่มรีบคุกเข่าลงข้างเตียงแล้วกุมมือพ่อไว้มั่นพลลูกหรือหนีไปลูกพวกมันจะฆ่าลูกผมไม่หนีไปไหนแล้วครับพ่อผมจะปกป้องพ่อเองตอนนี้พ่อต้องอดทนนะครับผมรู้ความลับของพวกมันหมดแล้วทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นที่หน้าห้องพลวัตสะดุ้งสุดตัวเขารีบมุดเข้าไปใต้เตียงคนไข้ทันทีที่ประตูถูกเปิดออกพร้อมกับร่างของคุณนายเย็นจิตที่เดินเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มที่อาบด้วยยาพิษเป็นยังไงบ้างคะคุณวุฒินอนพักผ่อนให้สบายนะคะอีกไม่นานคุณก็จะพ้นจากความทรมานนี้แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องบริษัทฉันจะดูแลต่อให้เองอ้อลูกชายคนเก่งของคุณก็คงจะตามไปปรนนิบัติคุณในอีกไม่ช้านี่แหละค่ะจิตเธอใจร้ายมากฉันไม่ได้ใจร้ายค่ะฉันแค่รักตัวเองมากกว่าใครๆไอ้ยอดเข้ามาได้แล้วลงมือซะพยาบาลกะใหม่กำลังจะเดินมาแล้วไอ้ยอดเดินเข้ามาพร้อมเข็มฉีดยาขนาดเล็กที่มีของเหลวอยู่ด้านในมันเดินตรงไปที่ถุงน้ำเกลือของคุณวุฒิพลวัตที่อยู่ใต้เตียงหัวใจสั่นระรัวเขาเตรียมตัวจะพุ่งมาคว้าแขนไอ้ยอดไว้แต่ในจังหวะนั้นเองลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่รางวัลที่1อยู่นี่แล้วนะจ๊ะคุณพี่พยาบาลขาช่วยดูหน่อยนะจ๊ะเลขนี้ที่สั่งไว้ใช่ไหมจ๊ะเสียงตะโกนและเสียงโวยวายของดอกแก้วทำให้ไอ้ยอดชะงักมืออยู่ครู่หนึ่งพยาบาลกะใหม่ที่เพิ่งมาถึงก็เดินเข้ามาสมทบพอดีทำให้คุณนายเย็นจิตต้องรีบทำเป็นจัดแจงผ้าห่มให้สามีเพื่อตบตานางพยาบาลอ้าวคุณพยาบาลมาพอดีเลยค่ะฝากดูแลคนไข้ด้วยนะคะพอดีมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่มาส่งเสียงรบกวนแถวนี้เดี๋ยวฉันจะไปจัดการหน่อยได้ค่ะพลวัตอาศัยจังหวะที่ทุกคนกำลังชุลมุนที่หันไปสนใจพยาบาลเขาค่อยๆเลื้อยตัวออกมาจากใต้เตียงฝั่งที่ติดกับหน้าต่างห้องพักและหมอบต่ำมองศัตรูที่ค่อยๆเดินออกจากห้องพ่อครับอดทนไว้นะครับผมจะหาทางพาพ่อออกไปจากที่นี่ให้ได้คืนนี้ผมจะไม่ทิ้งพ่อไปไหนเด็ดขาดเขารู้ดีว่าแผนการของนางเย็นจิตยังไม่จบแค่นี้และไอ้ยอดต้องหาโอกาสกลับมาอีกรอบแน่ผลรีบออกไปจากห้องเพื่อสมทบกับดอกแก้วที่กำลังถูกไอ้พจน์ลากตัวออกไปจากตึกเขาต้องหาทางช่วยดอกแก้วและกลับมาช่วยพ่อให้ทันเวลาก่อนที่เข็มฉีดยานั้นจะถูกฉีดเข้าร่างกายของผู้เป็นพ่อ
เสียงฝีเท้าหนักๆของไอ้พจน์ที่ลากแขนดอกแก้วไปตามทางเดินแคบๆของตึกผู้ป่วยพิเศษดังสะท้อนกล้องในความสลัวดอกแก้วพยายามขืนตัวสุดกำลังแผงลอตเตอรี่ที่สะพายอยู่กระแทกกับกำแพงจนใบลอตเตอรี่เกือบกระจายออกมาอีกรอบแต่คราวนี้ไอ้พจน์ไม่หลงกลเธอมันจิกแขนเธอแน่นจนเขียวช้ำฉันเตือนแกแล้วใช่ไหมนางแม่ค้าว่าอย่ามาเพ่นพ่านแถวนี้แกจงใจมาป่วนคุณนายฉันใช่ไหมบอกมาว่าใครส่งแกมาโอ้ยคุณพี่หนูปวดแขนนะจ๊ะหนูแค่มาหาเงินส่งทางบ้านจริงๆจ้ะเห็นโรงพยาบาลคนเยอะคิดว่าน่าจะขายดีก็เลยแวะมาจ้ะหนูไม่มีเจตนาอื่นจริงๆนะจ๊ะไม่ต้องมาบีบน้ำตาท่าทางแกมันน่าสงสัยตั้งแต่เดินวนไปวนมาหน้าห้อง ICU แล้วขณะที่พจน์กำลังจะลากดอกแก้วเลี้ยวเข้ามุมอับที่ลานจอดรถร่างสันทัดในชุดพนักงานทำความสะอาดก็พุ่งออกมาจากเงามืดอย่างรวดเร็วพลวัตที่แฝงตัวมาก็ไม่รอช้าเขาใช้จังหวะที่พจน์เผลอตัวใช้ด้ามไม้กวาดถังมะพร้าวขนาดใหญ่ที่หยิบติดมือมาฟาดเข้าที่ท้ายทอยของไอ้พจน์อย่างจังจนล้มคว่ำปล่อยน้องสาวข้าเดี๋ยวนี้นะไอ้สารเลวเฮ้ยแกเป็นใครวะหน้าตาคุ้นๆดิวะพลวัตไม่ปล่อยให้มันได้ตั้งตัวเขาพุ่งเข้าใส่รัวหมัดเข้าที่ใบหน้าจนไอ้พจน์สลบเมือดดอกแก้วรีบกระโดดเข้าไปคว้าแขนพลวัตเอาไว้ด้วยความตกใจคุณพลพอแล้วจ้ะมันสลบแล้วรีบไปกันเถอะก่อนที่พวกมันจะแห่กันมาที่นี่แก้วคุณเป็นอะไรไหมผมขอโทษที่ทำให้คุณต้องมาเจ็บตัวแบบนี้นะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะไปกันเถอะค่ะแค่ถลอกนิดเดียวเองตอนนี้เรื่องพ่อคุณสำคัญมากกว่านะยายคุณนายเย็นจิตอะไรนั่นมันจะกลับเข้าไปอีกรอบแน่ๆถ้าพยาบาลเดินออกมาน่ะไปเร็วเข้าพลวัตหันไปมองร่างของไอ้พจน์ที่นอนแน่นิ่งเขาตัดสินใจลากร่างของมันไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้ข้างกำแพงโรงพยาบาลก่อนจะหันมาหาดอกแก้วด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวดอกแก้วเราต้องชิงตัวพ่อออกมาจากที่นี่คืนนี้เลยนะทิ้งไว้ไม่ได้แล้วยาที่ไอ้ยอดถืออยู่มันคือความตายของพ่อแต่เราจะพาคนไข้หนักออกมาได้ยังไงกันพยาบาลเต็มไปหมดแบบนั้นน่ะเราต้องสร้างสถานการณ์คุณพอจะหาทางเข้าไปควบคุมระบบไฟฟ้าได้ไหมได้จากคุณพลฉันเคยเห็นป้ายห้องควบคุมตอนที่เดินขายลอตเตอรี่อยู่ข้างล่างน่ะเดี๋ยวฉันจัดการเองคุณรีบไปติดต่อเพื่อนของคุณเถอะพลวัตพยักหน้าเขาหยิบโทรศัพท์มือถือที่นัดแอบเตรียมไว้ให้ตอนเข้าเมืองมาโทรหาเพื่อนน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกดดันและซ่อนความหวังไว้ภายในนัดฉันเองถึงเวลาแล้วเพื่อนเตรียมรถพยาบาลฉุกเฉินมาจอดที่หน้าประตูหลังตึก5ในอีก30นาทีนะใช่พ่อฉันกำลังอยู่ในอันตรายฉันต้องพาพ่อออกไปคืนนี้หลังจากวางสายเขาและดอกแก้วก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่อย่างรวดเร็วดอกแก้วอาศัยความเป็นหญิงและความใส่ซื่อแฝงตัวเข้าไปในเขตห่วงห้ามของพนักงานเธอใช้ไหวพริบหลอกล่อถามช่างซ่อมบำรุงจนถึงห้องควบคุมไฟได้สำเร็จขณะเดียวกันพลวัตก็กลับขึ้นไปบนชั้น5อีกครั้งคราบพนักงานเปลเขาจดจ้องมองดูความเคลื่อนไหวหน้าห้องของพ่ออย่างไม่วางตาหน้าห้อง ICU คุณนายเย็นจิตเดินกระวนกระวายเพราะไอ้พจน์หายไปนานผิดปกติเธอหันไปยักหน้าให้ไอ้ยอดที่ยืนถือกระเป๋าอุปกรณ์อยู่ข้างๆไอ้ยอดไม่ต้องรอไอ้พจน์แล้วพยาบาลกะนี้เพิ่งเข้าห้องไปเช็คอาการคนไข้ห้องอื่นจังหวะนี้แหละแกเข้าไปจัดการซะฉันจะไปดูต้นทางให้ทางโน้นเองยอดพยักหน้ามันค่อยๆบิดลูกบิดประตูเข้าไปในห้องพักของคุณวุฒิอย่างเงียบเชียบพลวัตที่หลบอยู่หลังมุมเสาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็พยายามสงบใจรอสัญญาณไฟจากดอกแก้วแล้วทันใดนั้นไฟก็ดับวูบไฟดับทั้งตึกพร้อมกันความมืดมิดเข้าปกคลุมไปทั่วตารางนิ้วเสียงอุทานด้วยความตกใจดังระงมไปทั่วทางเดินแสงไฟฉุกเฉินสีส้มเริ่มทำงานแต่ก็ริบหรี่จนมองแทบไม่เห็นพลวัตไม่รอช้าเขาพุ่งตัวเข้าไปหาพ่อทันทีในจังหวะที่ไอ้ยอดกำลังงงกับความมืดหยุดนะไอ้ยอดเฮ้ยใครวะไอ้ยอดพยายามจะใช้เข็มฉีดยาแทงเข้าใส่ร่างที่พุ่งเข้ามา
แต่พลวัตไวกว่าเขาคว้าข้อมือไอยอดแล้วบิดอย่างแรงจนเข็มฉีดยาร่วงหล่นลงพื้นก่อนจะถีบยอดอกมันกระเด็นไปชนกับขอบหน้าต่างพลวัตรีบปลดล็อกเตียงคนไข้และถอดสายระยงระยางที่ไม่จำเป็นออกอย่างรวดเร็วพ่อครับอดทนนะครับเราจะออกไปจากที่นี่กันแล้วดอกแก้ววิ่งตามขึ้นมาสมทบพอดีทั้งคู่ช่วยกันเข็นเตียงคุณวุฒิออกจากห้องท่ามกลางความวุ่นวายคุณนายเย็นจิตวิ่งกลับเข้ามาเห็นเงาร่างคนเข็นเตียงผ่านก็จำได้ทันทีว่าเป็นใครพลวัตแกยังไม่ตายอีกเหรอไอ้ยอดไอ้พศจับตัวมันไว้อย่าให้มันเอาคุณวุฒิไปไหนได้เสียงตะโกนของคุณนายเย็นจิตทำให้สถานการณ์ยิ่งโกลาหลพลวัตและดอกแก้วเข็นเตียงคุณวุฒิเข้าลิฟต์เมื่อประตูลิฟต์ถูกเปิดออกที่ชั้นใต้ดินพลวัตและดอกแก้วก็เข็นเตียงมุ่งหน้าสู่ประตูหลังตึกที่นั่นมีรถพยาบาลของนัดจอดรออยู่พร้อมพนักงานมืออาชีพที่เตรียมพร้อมรับช่วงต่อไอ้พลเร็วเข้าพวกมันกำลังตามมาแล้วเว้ยแก้วขึ้นรถเร็วเข้าพลวัตฉุดมือดอกแก้วขึ้นรถพยาบาลไปพร้อมกันรถพยาบาลเคลื่อนตัวออกไปอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงหวอที่ดังสนั่นทิ้งให้คุณนายเย็นจิตและไอยอดได้แต่ยืนเจ็บใจอยู่เบื้องหลังภายในรถพยาบาลพลวัตกุมมือคุณวุฒิไว้แน่นพลางมองหน้าดอกแก้วที่นั่งหอบเหนื่อยอยู่ข้างๆความตื่นเต้นและอันตรายที่เพิ่งผ่านพ้นมาทำให้เขารู้สึกซึ้งถึงน้ำใจของสาวบ้านป่าคนนี้เธอไม่ใช่แค่ผู้ร่วมทางแต่เธอคือหัวใจที่ทำให้เขาเข้มแข็งพอที่จะสู้เพื่อพ่อได้เราทำสำเร็จแล้วนะแก้วเราช่วยพ่อออกมาได้แล้วจ้าคุณพลฉันดีใจด้วยนะเราต้องหาทางเปิดโปงความจริงให้ได้ไม่อย่างนั้นพ่อคุณก็ต้องหนีไปตลอดชีวิตชายหนุ่มพยักหน้าแววตาของเขาเปลี่ยนจากความบาดกลัวเป็นความมุ่งมั่นรถพยาบาลฉุกเฉินแล่นตะบึงไปตามท้องถนนยามค่ำคืนของกรุงเทพเสียงไซเรนดังกึกก้องช่วยเปิดทางให้การหลบหนีเป็นไปอย่างรวดเร็วไอพลพวกมันตามมาจริงๆว่ะรถกระบะคันหลังน่ะไอยอดแน่ๆเลยมันคงไม่ยอมให้เราพาพ่อแกไปถึงมือหมอคนอื่นง่ายๆหรอกเหยียบให้มิดเลยนัดเราต้องไปถึงโรงพยาบาลของอาหมอวีระให้ได้ที่นั่นพักพวกพ่อเยอะพวกมันไม่กล้าบูมบามแน่คุณพลจ๊ะดูนี่ก่อนจ้ะตอนที่ฉันแอบอยู่หน้าห้อง ICU ฉันไม่ได้แค่ฟังเฉยๆนะฉันแอบเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าที่คุณให้ไว้เปิดอัดวิดีโอตอนยายคุณนายนั่นคุยกับไอ้ยอดไปด้วยดอกแก้วหยิบโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอแตกร้าวมาจากย่ามลอตเตอรี่เธอเปิดไฟล์วิดีโอที่บันทึกภาพและเสียงของคุณนายเย็นจิตที่สั่งการให้ไอ้ยอดจัดการฉีดยาพิษสังหารคุณวุฒิได้อย่างชัดเจนพลวัตจ้องมองภาพในจอนั้นด้วยใจที่สั่นสะท้านนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะลากคอแม่เลี้ยงใจยักษ์เข้าคุกให้ได้แก้วคุณทำได้ยอดเยี่ยมมากนี่แหละคือจุดตายของยายเย็นจิตแต่เราจะไปถึงตำรวจได้ยังไงจ๊ะในเมื่อพวกนั้นมันไล่บี้ขนาดเนี้ยทันใดนั้นรถกระบะคันหลังก็พุ่งเข้าชนท้ายรถพยาบาลอย่างจังจนทุกคนในรถหัวขมำเสียงโลหะปะทะกันดังสนั่นนัดพยายามประคองพวงมาลัยไม่ให้รถเสียหลักนัดเลี้ยวเข้าข้างหน้าเลยซอยนั้นเป็นทางลัดไปสน.พื้นที่เราต้องเอาหลักฐานไปส่งที่นั่นก่อนรถกระบะเร่งเครื่องตีคู่ขึ้นมาไอยอดเลื่อนกระจกลงมาแล้วก็เล็งปืนมาที่ยางรถพยาบาลดอกแก้วเห็นท่าไม่ดีเธอรีบคว้าแผงลอตเตอรี่และสิ่งของรอบข้างขว้างปาใส่กระจกหน้ารถของพวกมันเพื่อบดบังทัศนวิสัยเอาไปกินซะไอ้พวกบ้าอย่าหวังว่าจะได้ทำอะไรพวกเราง่ายๆเลยแรงขว้างของสาวบ้านป่าที่คุ้นเคยกับการแบกฟืนและหาบน้ำมันแม่นยำและรุนแรงพอที่จะทำให้ไอยอดเสียจังหวะรถกระบะเสียหลักพุ่งไปข้างทางเปิดโอกาสให้นัดเลี้ยวรถพยาบาลเข้าสู่ถนนใหญ่ที่มีด่านตำรวจตั้งอยู่พอดีเสียงนกหวีดและไฟวับวาบของเจ้าหน้าที่ทำให้ไอยอดต้องเบรกตัวโกงและรีบขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยเรารอดแล้วไอพลพวกมันหนีไปแล้วด่านข้างหน้าช่วยเราไว้ทันพอดีดีแล้วนัด
งั้นเรารีบไปโรงพยาบาลของหมอกันเลย เพื่อให้หมอตรวจร่างกายของพ่อให้เร็วที่สุดว่ามีสารพิษตกค้างไหมส่วนแก้วคุณเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะมันคือชีวิตของพ่อผมและอิสรภาพของเราจ้าคุณพลฉันจะรักษาไว้เท่าชีวิตเลยนะเมื่อมาถึงโรงพยาบาลของหมอวีระคุณวุฒิก็ถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉินทันทีพลวัตและดอกแก้วนั่งรออยู่หน้าห้องด้วยความกังวลกวายใจชายหนุ่มหันมามองหญิงสาวข้างกายที่บัดนี้มีคราบฝุ่นและรอยถลอกตามตัวจากการปะทะกับพวกไอ้โพสก่อนหน้านี้แก้วผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีถ้าไม่มีคุณผมคงแย่แน่เลยไม่ต้องขอบคุณเราจากคุณพลฉันทำเพราะความถูกต้องและเพราะคุณเป็นคนดีอีกอย่างปลาร้าทรงเครื่องที่แม่ฉันทำไว้รอที่บ้านป่ารอให้คุณกลับไปกินอยู่นะพลวัตยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกเขาจับมือดอกแก้วไว้มั่นและเสียงโทรศัพท์ของพลวัตก็ดังขึ้นเป็นเบอร์แปลกที่เขาไม่คุ้นเคยเมื่อกดรับเสียงแหลมสูงของคุณนายเย็นจิตก็ดังลอดเข้ามาไอ้พลแกคิดว่าแกชนะแล้วเหรอแกอย่าลืมนะว่าพ่อแม่นางแม่ค้าขายลอตเตอรี่นั่นมันยังอยู่ที่ป่าถ้าแกไม่อยากให้ตาแก่สองคนนั่นตายแกก็เอาคลิปวิดีโอนั่นมาแลกซะนางเย็นจิตจะแตะต้องครอบครัวของดอกแก้วนะถ้าแกทำอะไรพวกเขาฉันจะฆ่าแกด้วยมือของฉันเองงั้นก็รีบมาล่ะฉันให้เวลาแก2 ชั่วโมงไม่อย่างนั้นไฟจะไหม้ป่าแถวนั้นให้ราบคาบพ่อแม่คุณพลจ๊ะเราต้องกลับไปช่วยพ่อกับแม่นะจ๊ะไปครับแก้วเราจะไปเดี๋ยวนี้ไอ้นัทฉันฝากพ่อด้วยนะฉันกับดอกแก้วต้องกลับไปสะสางเรื่องที่บ้านป่านางเย็นจิตมันกำลังจะเผาบ้านของดอกแก้วพลวัตไม่รอช้าเขาพาดอกแก้ววิ่งออกจากโรงพยาบาลทันทีรถกระบะเก่าๆที่พลวัตยืมมาจากพรรคพวกของนัทก็แล่นตะบึงฝ่าความมืดบนถนนลูกรังมุ่งหน้าสู่บ้านป่าในขณะที่ดอกแก้วนั่งกุมมือตัวเองไว้แน่นด้วยความกลัวว่าพ่อแม่จะเป็นอะไรไปอดทนนะดอกแก้วเราใกล้ถึงแล้วผมไม่ยอมให้พวกมันแต่ต้องพ่อกับแม่คุณเด็ดขาดคุณพลฉันกลัวเด็กคุณนายนั่นใจคอโหดเหี้ยมเหลือเกินถ้าเราไปช้ากว่านี้เราต้องมีสติแก้วนัดประสานงานกับตำรวจพื้นที่ให้แล้วพวกเขาจะตามไปสมทบตอนนี้เราต้องทำตามแผนเดิมคือดึงเวลาให้นานที่สุดนะเมื่อรถมาถึงทางเข้าบ้านป่าแสงไฟวับๆจากตะเกียงและคบเพลิงส่องให้เห็นภาพที่บีบหัวใจดอกแก้วที่เห็นตาเพิ่มและนางอุ่นถูกมัดมือมัดเท้านั่งอยู่กลางลานดินหน้าบ้านโดยมีไอ้ยอดและไอ้โพสถือแกลลอนน้ำมันเตรียมราดลงไปรอบๆคุณนายเย็นจิตยืนถือกระเป๋าหรูอยู่ข้างๆแววตาเต็มไปด้วยความสะใจฮะมาเร็วกว่าที่คิดนี่คุณพลวัตพ่อแม่คุณปล่อยพ่อกับแม่ฉันเดี๋ยวนี้นะหยุดตรงนั้นนะนางตัวแสบถ้าไม่อยากให้พ่อแม่แกตายเหมือนหมูหันก็อยู่เฉยๆซะพลวัตรีบลงมาจากรถประคองดอกแก้วไว้เขาจ้องหน้าคุณนายเย็นจิตด้วยสายตาเขม็งมือหยิบโทรศัพท์มือถือที่บันทึกคลิปหลักฐานขึ้นมาโชว์กลางอากาศปล่อยพวกเขาเดี๋ยวนี้แกต้องการคลิปนี้ไม่ใช่เหรอฉันเอามาให้แกแล้วเอาคนของแกถอยออกไปเฮ้ฉลาดดีนี่คุณพลวัตส่งมันมาให้ฉันสิแล้วฉันจะรับรองความปลอดภัยให้ไอ้แก2 คนนี่แต่ถ้าแกตุกติกแม้แต่นิดเดียวไอ้ยอดมันจะจุดไฟทันทีไอ้ยอดหยิบไฟแช็กขึ้นมาเตรียมจุดพลวัตต้องพยายามข่มใจให้สงบที่สุดเขาค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปหาคุณนายเย็นจิตอย่างช้าๆแกคิดว่าแกจะได้ทุกอย่างไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอนางเย็นจิตส่งโทรศัพท์นั่นมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดมากพลวัตยื่นโทรศัพท์ออกไปทำท่าจะส่งให้จังหวะนั้นไอ้ยอดก็พุ่งใส่พลวัตทันทีแต่คราวนี้พลวัตไม่ยอมง่ายๆเขาเบี่ยงตัวหลบเตะเข้าที่ก้านคอจนไอ้ยอดล้มคว่ำดอกแก้วก็ไม่รอช้าเธออาศัยจังหวะชุลมุนไปคว้ามีดอิโต้ที่วางอยู่ข้างเตาถ่านมาตัดเชือกที่มัดมือพ่อกับแม่พ่อจ๋าแม่จ๋า
หนีไปจ้ะไปหลบอยู่ที่หลังเตานั่นนะหยุดนะนางเด็กบ้าไอ้พจน์พุ่งเข้ามาหาดอกแก้วแต่ตาเพิ่มที่หลุดจากเชือกก็โชว์ความเก๋าของคนป่าคว้าไม้เผาถ่านขนาดใหญ่ฟาดเข้าที่หน้าแข้งของไอ้พจน์จนมันร้องเสียงดังล้มลงไปกองกับพื้นเอ็งกล้าดียังไงมาทำร้ายลูกข้าววะไอ้พวกคนกรุงใจร้ายคุณนายเย็นจิตเห็นท่าไม่ดีนางพยายามจะวิ่งหนีไปที่รถหรูที่จอดอยู่แต่ทว่าแสงไฟวาบๆของรถตำรวจก็พุ่งเข้ามาล้อมรอบป่าเอาไว้พร้อมกับเสียงนกหวีดและคำสั่งให้หยุดคุณนายเย็นจิตทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดสภาพความโอ้อาที่เคยมีหายสิ้นเหลือเพียงหญิงวัยกลางคนที่ดิ้นรนหาทางรอดไม่จริงฉันไม่ได้ทำพวกมันปักปามฉันไอ้พลมันทำวิดีโอปลอมขึ้นมาตำรวจไม่เชื่อเข้าควบคุมตัวคุณนายเย็นจิตไอ้ยอดและไอ้พจน์ขึ้นรถไปทันทีท่ามกลางสายตาของครอบครัวดอกแก้วที่มองดูเหตุการณ์ด้วยความโล่งอกดอกแก้วโผล่เข้ากอดพ่อแม่ด้วยน้ำตานองหน้าแม่นึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกทั้งสองอีกแล้วขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกขอบใจนะคุณพลที่ช่วยพวกเราเอาไว้ถ้าไม่ได้คุณป่านนี้แถวนี้คงถูกไฟไหม้ราบเป็นหน้ากลองแน่ผมต่างหากครับที่ต้องขอโทษที่นำความเดือดร้อนมาให้ทุกคนแต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้วต่อไปนี้จะไม่มีใครมารังแกพวกเราได้อีกครับพลวัตหันมามองดอกแก้วที่กำลังเช็ดน้ำตาอยู่ข้างๆเขาเอื้อมมือไปกุมมือเธอไว้ท่ามกลางแสงดาวและแสงไฟที่เริ่มมอดดับจากเตาถ่านความจริงที่ถูกเปิดโปงแล้วและความมืดมิดในใจของเขาก็ถูกชะล้างออกไปเสียทีเหลือเพียงความอบอุ่นของครอบครัวบ้านป่าที่เขาได้เรียนรู้ว่ามีค่ามากกว่ามรดก10,000 ล้านหลายเท่าตัววันต่อมาพลวัตในชุดเสื้อเชิ้ตเรียบง่ายกำลังช่วยตาเพิ่มขนฟืนเก็บเข้าที่ด้วยท่าทางคล่องแคล่วเฮ้ยคุณพลเอ็งไม่ต้องทำแล้วตอนนี้เรื่องร้ายๆก็จบลงแล้วอีกไม่กี่วันเองก็ต้องกลับไปเป็นประธานบริษัทใหญ่โตแล้วจะมัวหลังขดหลังแข็งแบกฟืนอยู่ทำไมเล่าผมบอกแล้วไงครับว่าผมชอบชีวิตที่นี่การเป็นคนเผาถ่านสอนให้ผมรู้จักความอดทนและที่สำคัญทำให้ผมได้เจอคนที่ดีที่สุดอย่างตากับยายและดอกแก้วปากหวานจริงนะคุณพลเอ๊ะนั่นรถอาหมอวีระมาถึงแล้วจ้ะพ่อเสียงเครื่องยนต์แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านเรียกความสนใจของทุกคนประตูรถถูกเปิดออกพร้อมกับร่างของคุณวุฒิที่ดูสดใสและแข็งแรงขึ้นมากแม้จะยังต้องมีไม้เท้าช่วยพยุงแต่ใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มคุณวุฒิเดินลงมาพร้อมกับอาหมอวีระและนัทที่คอยประคองอยู่ไม่ห่างพ่อครับทำไมไม่รอให้หายสนิทกว่านี้ค่อยมาล่ะครับพ่อทางเข้าป่ามันลำบากนะครับพ่อรอไม่ไหวหรอกพลพ่ออยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าบ้านป่าที่ลูกชายพ่อชมเชยนักหนาและครอบครัวที่ช่วยชีวิตลูกและพ่อไว้หน้าตาเป็นยังไงตาเพิ่มและนางอุ่นรีบเข้ามาต้อนรับด้วยอาการประมาเพราะไม่เคยต้อนรับแขกผู้ใหญ่ที่มีฐานะร่ำรวยขนาดนี้มาก่อนคุณวุฒิยกมือไหว้ตาเพิ่มและนางอุ่นด้วยความจริงใจทำเอาคนบ้านป่าทั้งสองถึงกับทำตัวไม่ถูกขอบคุณมากนะครับตาเพิ่มคุณอุ่นที่เมตตาไอ้พลมันถ้าไม่ได้พวกคุณผมคงไม่มีโอกาสได้มายืนตรงนี้และคงไม่มีลูกชายได้กลับไปหาผมอีกแล้วโถคุณท่านอย่าเรียกขอบคุณเลยจ้ะพวกเราก็ช่วยตามกำลังคนจนๆของพวกเรานี่แหละจ้าคุณพลเป็นเด็กดีขยันแข็งแข็งใครเห็นก็รักทั้งนั้นแหละจ้านั่นสิครับคุณท่านเชิญขึ้นไปพักผ่อนบนบ้านก่อนเถอะครับอากาศข้างบนเย็นสบายครับบรรยากาศบ้านไม้เต็มไปด้วยความอบอุ่นคุณวุฒินั่งลงบนเสื่ออย่างไม่ถือตัวท่านพูดคุยกับตาเพิ่มเรื่องวิธีการเลือกไม้เผาถ่านอย่างสนใจขณะที่นางอุ่นและดอกแก้วก็ง่วนอยู่กับการจัดเตรียมสำรับกลิ่นหอมของปลาร้าทรงเครื่องที่เคี่ยวกับกะทิสดและสมุนไพรป่าก็เริ่มส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ
หอมจริงๆนะครับแม่ไอ้พลมันโม้ให้ผมฟังตั้งแต่อยู่ในเมืองแล้วว่าปลาร้าที่นี่อร่อยที่สุดในโลกครับวันนี้ผมขอกินให้หนำใจเลยนะครับได้สิจ๊ะพ่อนัดเชิญชิมเลยจ้าทานเยอะๆนะจ๊ะทุกคนของพื้นบ้านทั้งนั้นเลยจ้าทุกคนลงมือทานอาหารด้วยความอร่อยรวมถึงคุณวูดก็เอ่ยปากชมไม่หยุดว่ารสชาตินัวและกลมกล่อม เรื่องราวของสาวบ้านป่ากับหนุ่มเมืองกรุงไม่ได้จบลงเพียงแค่การแต่งงานหรือสมบัติพัสถานแต่มันจบลงที่ความเข้าใจและการแบ่งปันที่ยั่งยืนตลอดไปจบบริบูรณ์จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวสนุกๆหากชอบคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ